ตอนที่3ของขั้นตอนวิธีการประกอบกรงเรือหรือโครงสร้างเรือของเรือรบหลวง Sovereign of the Sea ซึ่งเรือรบหลวง Sovereign of the Sea ที่มีความอลังการสวยงามยิ่งใหญ่ต้องผ่านขั้นตอนการผลิตในแต่ละขั้นตอนอย่างละเอียดสวัสดีครับผมชเวงโลเจริญสุกเกษมหรือในแบรนด์ของชเวงชิปโมเดลเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปชมเนื้อหาขั้นตอนการผลิตกันเลยและอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนเพราะช่วงท้ายคลิปจะมีรูปแบบเรือสวยๆที่มีความอลังการมาให้ชมกันฝากกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งหากคลิปมีประโยชน์สามารถสมทบทุนได้โดยกดตรงนี้
เราก็จะได้รูปแบบของกรงเรือในแต่ละตัวเสร็จสมบูรณ์สวยงามคลิปถัดไปจะเป็นตอนที่ 4มาติดตามชมขั้นตอนการขึ้นลำเรือซึ่งจะมีวิธีทำอย่างไรนั้นต้องติดตามชมกันมาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลกโดยการคัดสรรนำแบบเรือที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศมามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณโดยทาง Chaweng Ship Model มีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า100รูปแบบเรือที่ทางทีมงานของ Chaweng Ship Model สามารถผลิตตามต้นแบบด้วยความละเอียดปานนีตถูกต้องได้สัดส่วนเสมือนเรือจริงๆทุกประการโดยการควบคุมดูแลการผลิตจากครูช่างอย่าง Chaweng Ship Model ทุกขั้นตอนหากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ 089-991-2901 ได้เลยนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งหากคลิปมีประโยชน์สามารถสมทบทุนได้โดยกดตรงนี้เพื่อเป็นพลังกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและติดตามชมคลิปถัดไปของช่อง Chaweng Ship Model ด้วยนะครับสวัสดีครับ